วัสดีครับเพื่อนๆชาวช่างพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเตรียมตัวสร้างบ้านนะครับบ้านหลังหนึ่งที่เราจะสร้างเนี่ยเราต้องใช้เวลาอยู่อาศัยประมาณ30 40 50 ปีโน่นนะครับก็ถือว่าการเตรียมตัวที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแต่ถ้าใครที่สร้างบ้านแบบไม่เตรียมตัวอะไรเลยถ้าเกิดปัญหาขึ้นมากลางคันมันก็จะมีปัญหานะครับทีนี้วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าเราจะเตรียมอะไรยังไงจะวางแผนอะไรยังไงเพื่อจะสร้างบ้านหลังหนึ่งนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีที่ดินก่อนนะครับที่ดินหรือโฉนดที่ดินเป็นชื่อของเรานะครับแล้วเราก็จะได้ติดต่อขออนุญาตสร้างบ้านนะครับพอเรามีแปลงที่ดินแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินกู้ก็ได้นะครับเงินกู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียดเงินกู้ว่าจะทำเรื่องกู้ยังไงในคลิปต่อไปนะครับแต่วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการสร้างบ้านก่อนนะพอเรามีเงินแล้วต่อไปเราก็จะต้องวางแผนว่าเราจะถมที่ไหมนะครับที่ของเราจะเป็นที่นาบ้างที่ลุ่มที่ต่ำเราจะถมหรือเปล่านะครับการถมเนี่ยเราถมเสร็จเราต้องทิ้งไว้ประมาณปีถึง2 ปีนะครับเพื่อให้ดินมันแน่นก่อนถ้ามันไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราสร้างขึ้นมาเสร็จมันจะเกิดการทรุดตัวนะครับบ้านก็จะมีรอยร้าวนะครับซึ่งมันจะหนักจะเบาก็ขึ้นอยู่กับว่าการถมสูงไหมต่ำไหมอะไรอย่างนี้นะถ้าถมไม่สูงเนี่ยสร้างได้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องลดน้ำให้เยอะๆแล้วก็ต้องขูดให้ถึงดินเดิมของมันนะครับมันจะทำให้ฐานรากมันแข็งแรงนะครับพอเราถมเสร็จนะครับเราก็หาแบบบ้านนะครับเราก็เขียนสเก็ตตามความต้องการของเราเองก็ได้นะครับใช้ปากกาเขียนร่างเองก็ได้ว่าเราต้องการห้องน้ำกี่ห้องห้องนอนกี่ห้องห้องครัวยังไงห้องโถงยังไงนะครับมีระเบียงยังไงนะครับแล้วก็ประตูหน้าต่างกว้างยาวเท่าไหร่รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลั๊กไฟต้องติดกี่จุดจะติดแอร์ห้องไหนอะไรอย่างนี้นะครับที่ล้างมือในห้องน้ำสุขภัณฑ์ระบบสายไฟเนี่ยเราจะเป็นระบบร้อยท่อไหมอะไรอย่างนี้นะเราต้องวางแผนต้องคุยกับคนในครอบครัวคุยให้ครบทุกอย่างเรื่องนี้สำคัญมากเลยเรื่องรายละเอียดต่างๆในบ้านเนี่ยถ้าเรายิ่งคิดได้มากเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีต่อเรานะครับถ้าเกิดว่าเราคิดไม่ได้นะพอเวลาสร้างขึ้นมาเนี่ยในแบบเนี่ยเราตกลงกับช่างว่าแบบอย่างเงี้ยประมาณล้านนึงพอสร้างเข้าไปปั๊บอย่างผมเนี่ยไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องมีประตูเพิ่มในครัวอะไรนี้นะหรือว่าหน้าต่างจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยจะเพิ่มที่จอดรถหรือว่าต่อที่ซักล้างไปหลังบ้านแล้วก็ต้องเพิ่มตังค์ขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเขียนแบบให้มันครบทุกอย่างที่เราต้องการหมดเนี่ยสามารถคำนวณเป็นตัวเงินได้หมดเราก็ไม่ต้องยุ่งยากในภายหลังนะครับบางทีเราทำไปทำมาเราจะต่อเติมเพิ่มเนี่ยคิดตังค์เพิ่มบางทีคุยกับช่างอาจจะมีปัญหาหลายอย่างติดตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบบ้านเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้ละเอียดที่สุดเนี่ยมันก็จะดีต่อเรานะครับแล้วก็ดีต่อช่างด้วยนะครับช่างก็ไม่ต้องถามเราไม่ต้องบอกอย่างนี้ไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูกนะครับช่างก็ทำตามแบบไปเลยจบนะครับเราออกแบบบ้านพยายามออกแบบให้มันอยู่ในผืนดินของเราให้พอดีนะครับสมมุติว่าที่ดินของเราเนี่ยเท่านี้เราทำบ้านใหญ่ไปมันก็จะมีที่เดินข้างๆหรือว่าที่ซักล้างหลังบ้านน้อยเกินไปเราต้องจัดให้พอดีถ้าเกิดว่าเราออกแบบมาแล้วที่หน้าบ้านมันมีที่ใช้สอยน้อยเกินไปแล้วก็บีบตัวบ้านไปทางโน้นทางนี้ก็ได้นะครับแบบบ้านเนี่ยมันสามารถบีบได้ขยายได้ตามพื้นที่ใช้สอยของเรานะครับบางทีเราอยากได้ห้องนอนใหญ่แต่มันเบียดข้างๆเกินไปเราก็อาจจะเอาเล็กนิดนึงแล้วก็ยาวไปหลังบ้านอะไรอย่างนี้นะครับให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับอันนี้เรื่องแบบนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเราออกแบบได้ไม่เหมาะกับที่ดินของเราเราก็จะเสียที่ใช้สอยไปโดยเปล่าประโยชน์เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบบ้านก็สำคัญนะครับแต่ว่าบ้านจะสวยหรือไม่สวยสีจะสวยหรือไม่สวยพวกนี้
บางคนไม่มีหัวศิลป์ในการออกแบบบ้านเนี่ยเราคิดว่าเราชอบสีเขียวสีแดงสีเหลืองแต่ทำออกมาแล้วไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นเราปรึกษาช่างที่เขาทำบ้านหรือคนที่เขาออกแบบบ้านเนี่ยเขาจะแนะนำให้เราได้เพราะบางคนฉันจะเอาสีแดงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยได้มันก็ได้แต่ทำแล้วมันไม่ใช่เป็นบ้านเป็นทางการมันเหมือนเป็นของเล่นแต่ถ้าคุณชอบก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับแต่โดยทั่วไปบ้านที่ผู้รับเหมาหรือว่าช่างทั่วไปเขาก็จะมีแบบสีมีแบบลักษณะอะไรต่างๆของเขาประตูควรอยู่ตรงนี้ถึงจะเหมาะอะไรอย่างเงี้ยนะห้องน้ำควรจะอยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่มีกลิ่นช่วยอะไรเงี้ยทิศที่ดูลมดูแสงตะวันดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบางทีห้องนอนอยู่ทางตะวันตกมันก็ร้อนเกินไปเราจะปรับไปอยู่ทางตะวันออกไหมอะไรเงี้ยแต่ตะวันออกมันติดประตูเข้าเราก็จะปรับไปทางทิศใต้ดีไหมหรือไปทิศเหนืออะไรอย่างนี้นะครับเราก็สามารถปรับได้นะครับปรับให้เหมาะสมกับทิศทางต่างๆนะครับส่วนเรื่องฮวงจุ้ยนี่ผมไม่พูดถึงนะครับแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคนนะครับผมขอให้ตัวบ้านเนี่ยมันถูกทิศรถเข้ามาประตูหน้าบ้านเข้ามาปุ๊บจอดรถปั๊บเข้าไปในบ้านได้สะดวกสบายไม่ร้อนเกินไปไม่แดดเกินไปนะครับลมพัดเข้ามาในบ้านได้สบายอันนี้นะครับถือว่าเหมาะสมแล้วนะครับหลังจากที่เราได้แบบแล้วนะครับแล้วก็หาผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาอาจจะเป็นบริษัทหรือจะเป็นช่างทั่วไปก็ได้ผู้รับเหมาทั่วไปก็ได้แล้วแต่เราต้องการนะครับที่สำคัญคือเราต้องดูว่าช่างที่เราจะจ้างเนี่ยเขาฝีมือดีไหมผลงานมีไหมเช็คว่าช่างคนนั้นเคยมีประวัติดีหรือเปล่านะครับเคยทิ้งงานคนอื่นหรือเปล่าเคยเบี้ยวคนอื่นหรือเปล่านะครับทีมของช่างเขาเนี่ยสามารถทำงานเฉพาะอย่างได้ไหมบ้านนะครับคือมันมีงานหลายด้านตั้งแต่ฐานรากโครงสร้างหลังคาโครงหลังคาแล้วก่อบล็อกฉาบปูนมีตีฝ้ามีระบบไฟฟ้าระบบสุขาภิบาลระบบน้ำทิ้งน้ำประปาในบ้านจะเอาฝังผนังหรือไม่ฝังไฟฟ้าต่างๆแล้วก็ปูกระเบื้องปูเกรนิโต้พวกนี้นะครับแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีช่างเฉพาะช่างบางคนนะเขาบอกว่าทำได้หมดนะครับเราต้องไปดูผลงานเขานะครับอย่าไปเชื่อนะครับเขาทำได้จริงก่อบล็อกเป็นทำโครงสร้างทำหลังคาอะไรได้จริงเชื่อว่าทำได้แต่ว่าพอปูกระเบื้องโอ้มันใช้ไม่ได้อะมันแผ่นหนึ่งสั้นแผ่นหนึ่งยาวมันไม่เป็นแถวเป็นแนวนะครับหรือทำฝ้าโอ้ฝ้านี่ไม่เรียบร้อยนะครับหลังคาก็รั่วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าทีมของเขามีคนทำเป็นจริงหรือเปล่านะครับพวกนี้วิธีดูยากหน่อยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าทีมไหนที่จะทำงานดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเราได้คนที่บอกต่อกันอันนี้ดีนะครับเขาบอกว่าทีมนี้ดีแล้วเราก็ไปดูผลงานเขานะครับไปดูหน้างานเขาทำดีจริงไหมประตูก็ต้องมีช่างทำประตูต่างหากนะครับเขาทำดีไหมปูกระเบื้องดีไหมตีฝ้าระบบไฟดีไหมอะไรนี้นะครับเราก็จะได้ไว้วางใจช่างนะครับหลังจากที่เราหาช่างได้แล้วนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องขออนุญาตก่อสร้างนะครับแล้วก็เตรียมโฉนดที่ดินโนส3เอกสารที่เกี่ยวกับที่ดินที่เราจะไปสร้างแล้วก็แบบของเราที่เราเขียนแบบเสร็จแล้วนะครับแบบตัวนี้คือจ้างคนเขียนแบบหรือว่าอย่างของผมเนี่ยคือผู้รับเหมาคนนี้เขารู้จักคนที่เขียนแบบอยู่แล้วเขาบอกผมว่าให้ผมออกค่าเขียนแบบก่อนเดี๋ยวถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เขาก็จะคืนมาค่าแบบให้นะครับผมเคยถามราคาค่าแบบก็อยู่ที่ 5,000 15,000 นะครับโดยมาตรฐานทั่วไปอยู่ที่ประมาณ10,000ถูก 3,000 5,000 นี่ก็คือเป็นคนที่เขาทำงานด้านนี้อยู่คนรู้จักนะครับก็จะถูกหน่อยนะครับแล้วก็เอาแบบเนี่ยไปยื่นพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านไปหาดูได้นะครับในเน็ตเอกสารขออนุญาตสร้างบ้านเราค้นหาก็เจอนะครับใครอยู่เขตอบต.จะไปยื่นที่อบต.ใครที่อยู่เขตเทศบาลก็ไปยื่นที่เทศบาลนะครับก็เขาจะใช้เวลาประมาณสัก 1-2 อาทิตย์นะครับเสร็จแล้วเขาก็จะโทรเรียกเราแล้วเราก็ไปเอาแบบมานะครับ
หลังจากได้แบบแล้วเราก็ไปพูดคุยตกลงกับผู้รับเหมานะครับโดยทั่วๆไปจะมีรับเหมา2แบบนะครับก็คือเราจะให้ผู้รับเหมาเนี่ยเหมาทั้งค่าแรงค่าของเลยหรือว่าจะให้เขาเหมาเฉพาะค่าแรงแล้วเราก็ไปซื้อของมาให้เขาทำนะครับซื้อหินดินทรายซื้อเหล็กซื้อวัสดุสุขภัณฑ์อะไรต่างๆให้เขาทำนะครับก็อยู่ที่เราตกลงกับช่างนะครับแต่ว่าข้อดีข้อเสียของมันก็มีแตกต่างกันนะอย่างข้อดีของถ้าเราให้เขาเหมาทั้งค่าของค่าแรงเนี่ยข้อดีก็คืออย่างคนที่ทำงานประจำอย่างเงี้ยไม่มีเวลามาดูไม่มีเวลาที่จะไปซื้อของเราก็ให้เขาเหมาทั้งของทั้งแรงไปเลยแต่ว่าอย่างนี้เราต้องดูช่างดีๆนะครับว่าช่างคนนี้เขาเก่งจริงเขามีทีมงานที่ดีจริงนะครับแล้วก็ต้องไว้ใจด้วยนะครับถ้าเราได้คนที่ไว้ใจแล้วก็เขาไม่หมกเม็ดเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อของนะครับแล้วเขาทำก็เบ็ดเสร็จเหมาของเหมาแรงหมดทุกอย่าง1 ล้านเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วก็รอถือกระเป๋าเข้าบ้านอยู่ได้เลยนะครับแต่ข้อเสียของเหมาค่าของค่าแรงก็คือเวลาวัสดุของเหลืออะไรเนี่ยพอผู้รับเหมาเขาทำเสร็จเขาจะหิ้วกลับบ้านเขาหมดนะครับอย่างพวกเศษเหล็กพวกฝ้าพวกอะไรพวกนี้จะเป็นของเขาหมดนะครับผู้ที่เหมาทั้งของทั้งแรงเนี่ยถ้าคนที่ดูไม่เป็นนะครับบางทีช่างเขาอาจจะเอาของที่มีเกรดต่ำกว่าที่เราต้องการนะครับอย่างเหล็กเนี่ยบางทีอยากจะให้หนา2 มิลอย่างเงี้ยเขาจะเอามา 1.8 มิลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะครับถ้าคนที่ดูไม่เป็นนะทีนี้เรามาดูข้อดีของการเหมาเฉพาะค่าแรงเหมาเฉพาะค่าแรงแล้วเราไปซื้อของเนี่ยคือข้อดีคือเราสามารถไปเลือกของที่เราต้องการได้ของที่มีคุณภาพเกรดดีนะครับถ้าคนที่ดูเป็นนะก็สามารถไปซื้อของได้ตามมาตรฐานแต่ข้อเสียของมันก็คือเราก็ต้องเสียเวลานะครับเราก็ต้องมีเวลาที่จะไปดูของว่าของอันนี้ที่ไหนถูกที่ไหนแพงแต่พูดตรงๆนะอย่างผมเนี่ยผมไปดูก็ดูไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ช่างที่เขาอยู่วงการช่างเนี่ยเขารู้เลยว่าอะไรมีอยู่ตรงไหนที่ห้างไหนราคาถูกที่ร้านก่อสร้างตรงไหนราคาดียังไงเขารู้หมดนะครับแล้วก็มีข้อเสียนี่แหละนะครับแต่ถ้าเราตั้งใจว่าจะสร้างบ้านเราศึกษาไปเราก็รู้ได้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีความรู้เยอะใน Facebook ใน YouTube เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปในกลุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับสร้างบ้านเนี่ยเขาก็จะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ไปศึกษาไปอ่านได้นะจริงๆผมก็ไม่รู้นะผมก็ไปอยู่ในกลุ่มเขาแล้วก็ศึกษาตามเว็บถามคนที่รู้นะครับพอรู้เบสิกบ้างนะครับหรือว่าอันนี้ประมาณนี้นะครับแต่ลึกๆเราก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ใช่ช่างมืออาชีพทำงานด้านนี้โดยเฉพาะแต่ถ้าเบื้องต้นเบสิกโครงสร้างหลักๆก็พอรู้นะครับโอเคหลังจากที่เราคุยตกลงกับผู้รับเหมาเสร็จเราก็ทำสัญญานะครับสัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับการเผื่อผู้รับเหมาเบี้ยวผู้รับเหมาไม่มาทำงานอะไรอย่างนี้นะครับในสัญญาเราก็ระบุไปเลยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสร้างก่อบล็อกเสร็จแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้มันแตกร้าวออกมาโอ้โหเป็นนิ้วเลยต้องทุบทิ้งนะเราต้องทำสัญญาอย่างนี้นะครับหรือบางอย่างเราก็บอกว่าเราจะต่อเติมโรงจอดรถหรือว่าต่อเติมที่ซักล้างหลังบ้านอย่างเงี้ยหรือจะต่อเติมอะไรเราก็ไม่รู้นะในแบบเนี่ยเราไม่มีอยู่ในนั้นนะแต่บางทีเราอาจจะเสริมขึ้นมาโดยที่เรานึกไม่ถึงนะครับเราจะเสริมขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องทำสัญญาว่าให้ต้องทำให้เสร็จภายใน2 อาทิตย์หรือว่า1 เดือนนะครับเราก็ต้องบอกอย่างของผมเนี่ยผมในแบบไม่มีไฟรอบบ้านก็คุยกับช่างนะครับขอไฟรอบบ้านด้วยให้ต่อเติมไปนอกบ้านด้วยเขาก็จะคิดตังค์เพิ่มในสัญญาก็จะยื่นระยะเวลาในการทำในสัญญาที่เราตกลงคือประมาณ6 เดือนใช่ไหมแล้วก็หยวนให้ไปเป็น6 เดือน 2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับในสัญญาก็ต้องพูดรายละเอียดถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าวิศวะของเรามาตรวจบ้านหลังจากที่เสร็จแล้วนะตรวจแล้วมันไม่ผ่านก็งวดสุดท้ายเราจะยังไม่จ่ายให้อะไรอย่างนี้นะครับต้องระบุในสัญญาด้วยนะครับที่สำคัญคือค่าปรับนะครับกรณีเช่นผู้รับเหมาทิ้งงานไม่เสร็จตามเวลากำหนดเช่น3 เดือนแล้วยังไม่เสร็จตามที่สัญญาต้องปรับโดยทั่วๆไปเขาปรับวันละ 1,000 นะครับแต่ถ้าทิ้งงานเนี่ยปรับประมาณ 100,000 ขึ้นไปนะครับก็อยู่ที่เราระบุสัญญานะครับแล้วก็ระยะเวลาการก่อสร้าง
ระบุไปเลย3 เดือน6 เดือน9 เดือนอยู่ที่ว่าบ้านใหญ่หรือบ้านเล็กนะครับ ต่อไปครับพอหลังจากที่เราทำสัญญาเสร็จปั๊บเราก็ไปขอน้ำขอไฟชั่วคราวอันดับแรกเลยที่จะลงเสาขุดหลุมบ้านเนี่ยมันต้องมีน้ำมีไฟแล้วก็เอาใบขออนุญาตสร้างบ้านที่เราไปขอเทศบาลนั่นน่ะแล้วก็เอาไปยื่นที่ประปาหรือการไฟฟ้านะครับเขาก็จะมาติดตั้งให้เรานะครับก็ต้องเสียตังค์นะครับ 4,000 6,000 นะครับพอหลังจากเสร็จแล้วเราไปเปลี่ยนเป็นถาวรเราก็จะได้เงินคืนนะครับเราขอเสร็จก็เริ่มสร้างบ้านเลยนะครับแล้วก็ดูฤกษ์ดูยามว่าได้เวลาสร้างนะวันนั้นวันนี้ลงเสาเอกเลยเวลากำลังสร้างเนี่ยเราก็ต้องหมั่นไปดูนะครับไปดูทุกวันยิ่งดีนะครับเพราะว่าบางทีนี่ช่างถึงจะเป็นช่างมืออาชีพก็ตามนะบางทีเขาก็อาจจะลืมบางสิ่งบางอย่างได้นะครับช่างบางคนเนี่ยเขาทำมาเป็น10-20 ปีก็จริงแต่ว่าบางทีเขาไม่อยู่ลูกน้องเขาทำผิดเพี้ยนถ้าเราแวะไปดูได้ก็ดีนะครับเผื่อว่าผิดหรือไม่ได้ตามมาตรฐานตามแบบแล้วก็แย้งแล้วก็บอกให้เขาแก้ไขได้ทันนะครับถ้าเราปล่อยไปอาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่งบางทีช่างเขาทำผิดเขาก็ปล่อยไปเลยเขาไม่สนใจนะครับเขาก็โปะปูนปิดหลังคาไปจบพอเราไม่เห็นทีตรงนี้เสร็จละมีปัญหานะครับโอเคแล้วเราก็พยายามพาคนในครอบครัวพาแฟนไปดูพาพ่อแม่ไปดูว่าอย่างนี้ดีไหมอาจจะปรับแก้ได้นะครับเราก็คุยกับช่างได้เราสามารถปรับแก้ในแบบได้นะครับสมมติว่าประตูอยู่ตรงนี้มันไม่ดีเราจะขยับประตูมาทางนี้มันก็จะได้มีที่วางของแล้วก็คุยกับช่างได้นะครับราคาก็เหมือนเดิมแหละแต่เราสามารถขยับประตูหน้าต่างหรือว่าอะไรที่เป็นระบบภายในมันก็ไม่เสียตังค์เพิ่มนะครับเราก็คุยกับช่างได้เสร็จแล้วเราก็พยายามจ่ายเงินให้พอเสร็จงวดนี้สมมติฐานรากเสร็จปั๊บช่างมาเบิกแล้วก็พยายามจ่ายให้นะครับเสร็จหลังคาปุ๊บช่างมาเบิกแล้วก็พยายามจ่ายเราอย่าไปงกนะครับเพราะว่าช่างเขาก็มีค่าใช้จ่ายเขานะครับจ่ายลูกน้องเลยเขาก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้นะครับพอใกล้จะเสร็จแล้วบ้านประมาณสัก 80% เนี่ยเราก็ไปขอบ้านเลขที่ได้นะครับได้บ้านเลขที่เสร็จแล้วก็ไปขอน้ำขอไฟถาวรได้เลยนะครับแล้วบ้านเสร็จเราก็สามารถที่มาตรวจเช็คทุกอย่างเช็คน้ำเช็คไฟเช็คหลังคาลองฉีดน้ำขึ้นหลังคาสิหลังคารั่วไหมลองเปิดน้ำก๊อกมีน้ำรั่วหรือเปล่าอะไรนะครับลองเคาะสิผนังมันร้าวไหมเช็คเสร็จแล้วก็โอเคจบนะครับแล้วก็จ่ายงวดสุดท้ายให้ช่างนะครับลืมไปอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้นะครับก็คือตอนที่สร้างบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดปัญหานะครับกับช่างสมมติว่าช่างทำผิดแบบหรือว่าไม่ถูกใจเราเลยเราก็พูดตรงๆนะครับว่าช่างตรงนี้ไม่ถูกนะต้องแก้นะเราอย่าโวยวายนะครับบางคนเขาไม่รู้เรื่องช่างแล้วเขาไม่ถูกใจท่านใส่ช่างนะช่างก็ไม่รู้จะพูดยังไงช่างเขาจริงๆเขาทำได้มาตรฐานตามแบบนะครับสมมติว่าเอาสีฟ้าแต่เป็นสีฟ้าเข้มหน่อยสีฟ้าจางไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถูกใจพูดง่ายๆนะครับบางอย่างที่มันไม่ถูกใจเราก็หยวนๆได้นะครับเล็กๆน้อยๆสัก 5% 10% ก็ปล่อยๆไปนะครับที่เจอบางเคสนะครับคือช่างเนี่ยเขาไปรับเหมาที่อื่นด้วยเขาทำ2 งานพร้อมกันนะครับทำบ้านเราด้วยแล้วไปทำที่อื่นด้วยถ้าสมมติว่าเขาทำบ้านเราจะเสร็จแล้วประมาณสัก 70-80% เนี่ยแล้วผู้รับเหมาก็ไปรับงานที่อื่นด้วยเขาจะขาดงานสักอาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าเขาไม่ได้บอกล่วงหน้านะ 2-3 วันถ้าช่างไม่มาเราก็โทรตามนะครับอาทิตย์หนึ่งเราก็โทรอีกนะครับถ้าเขามาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าขาด2 อาทิตย์หรือเป็นเดือนอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาไม่ไหวนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมคือถ้าโอเคช่างเขาทำดีนะครับตั้งแต่ทำมาฝีมือดีทำดีเขามาทำงานทุกวันเขาตั้งใจทำผมก็ถือว่าอาทิตย์หนึ่งก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเดือนหนึ่งมันก็นานไปทีนี้เราก็ต้องคุยกับช่างตรงๆว่าเอาของเราให้เสร็จตามสัญญาก่อนนะหรือเราคุยกับเขาถ้าเขาช้านะเราก็หักก็ได้นะครับเราก็หักไปวันละ 1,000 คุยกันนะครับเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะครับสร้างบ้านนี่ทุกคนต้องเจอนะครับสร้างบ้านนี่ทุกคนต้องเจอนะครับแน่นอนไม่มีใครไม่เจอนะครับไปถามเถอะนะครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยเราเตรียมใจไว้เลยนะครับทำใจไว้เลยอันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวสร้างบ้านนะครับที่ผมเล่าจากประสบการณ์ตัวเองที่สร้างบ้านมานะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับการเตรียมตัวสร้างบ้านนะครับถ้าเกิดว่าช่างทุกท่านที่มีความรู้ที่ผมไม่รู้ก็สามารถแนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆใครที่มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำหรือว่าถามมาได้อันไหนผมตอบได้ก็จะตอบนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ